กำลังอยู่ในยุคที่เริ่มมีคนตั้งคำถามนะคะว่าจีนเนี่ยยังไหวอยู่ไหมย้อนกลับไป10 กว่าปีที่ผ่านมาเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคำถามนี้เกิดขึ้นได้ยากมากนะคะเพราะคนส่วนใหญ่เห็นภาพชัดเจนค่ะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยกำลังพังงาดขึ้นมา We have to admit that China experienced some challenges post-COVID. People's confidence on spending money in consumption sector were very much, impacted. เศรษฐกิจมันเป็นยังไงบ้างบอกได้คำหนึ่งว่าคนเสียความเชื่อมั่นมันเป็นแผลในเชิงความรู้สึกค่อนข้างเยอะคนสติแตกเยอะมาก你像10几年的时候，晚上上海就是路边呀、各个酒店呀，就是吃的、喝的、玩的，人山人海。现在你看路上。I wouldn't say that the problem is gone. We have found a perfect fix to this problem, but at least we are doing something. และในวันที่จีนต้องเจอกับความท้าทายรอบทิศทั้งความเชื่อมั่นในการจับจ่ายที่หดหายไปจากพิษโควิด -19 วิกฤตอสังหาที่ถ่วงให้เศรษฐกิจจีนก้าวไปต่อได้ยากประชากรที่เกิดใหม่ลดลงจากเดิมที่คนจีนเกิดใหม่เฉลี่ยปีละ 16-17 ล้านคนแต่ช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาอัตราการเกิดใหม่ก็ลดน้อยลงเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่ปีละ 9 ล้านคนเท่านั้นในขณะที่ผู้สูงวัยก็กำลังล้นประเทศทั้งหมดนี้กลายเป็นภาพที่กำลังฉุดให้เศรษฐกิจจีนอ่อนแรงลงเรื่อยๆจริงหรือไม่เราจะเดินทางไปหาคำตอบด้วยกันตลอด6เอพิโซดในซีรีส์นี้จากที่นี่ประเทศจีนการเดินทางครั้งนี้ของทีน่าจะพาทุกคนไปหาคำตอบผ่านการพูดคุยกับหลากหลายธุรกิจในประเทศจีนค่ะโดยเราจะขอพาทุกคนนะคะเริ่มต้นจากการเข้าใจภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีนจากเมืองเซี่ยงไฮ้กันก่อนที่นี่ถูกขนานนามนะคะว่าเป็นมหานครที่ไม่เคยหลับไหลด้วยประชากรกว่า29ล้านคนที่ถือว่าเป็นเมืองที่มีคนอยู่มากที่สุดอันดับ3ของโลกย้อนกลับไปในอดีตนะคะใครจะเชื่อว่าจีนเคยเป็นประเทศที่ยากจนมาก่อนเมื่อจีนตัดสินใจเข้าร่วม WTO เงินทุนจากทั่วโลกก็หลั่งไหลเข้ามาทำให้เศรษฐกิจจีนเติบโตอย่างรวดเร็วและชาวจีนกว่า800ล้านคนหลุดพ้นจากความยากจนเพียงไม่กี่10 ปีค่ะจีนก็ผงาดขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกและทำให้มหาอำนาจเดิมอย่างสหรัฐต้องหันมาเฝ้าระวังจีนในทุกฝีก้าวซึ่งการเดินทางของเราในครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคนจีนในพื้นที่นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปถามเขาจริงๆเลยค่ะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยอยู่ในประเทศจีนตอนนี้รู้สึกว่าเศรษฐกิจจีนเป็นยังไงกันบ้างนะคะต้องยอมรับเลยค่ะว่าส่วนใหญ่ตอบตรงกันนะคะว่าโอ้โหตอนนี้ท้าทายมากนะคะแล้วก็มองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยชะลอตัวลงนะคะเรื่องของกำลังซื้อหายไป你感觉现在中国经济怎么样呢？我们去外国人了，对，刚来的。经济啊，对，不好说，比去年好吗？还是？比去年稍微还好一点。全球都一样。为什么呢？是因为你感觉不那么好吗？肯定的呀。จากตัวเลข CPI ที่ปรับลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีสะท้อนให้เห็นนะคะว่าการบริโภคของคนจีนนั้นยังคงซบเซาท่ามกลางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนแต่ในมุมของคนจีนเขาก็ยังไม่หมดหวังค่ะมีคนขับตี้คนหนึ่งนะคะพูดให้เราฟังไว้น่าสนใจเลยค่ะเขาบอกว่าการที่เราจะมาเข้าใจว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้มันจะมีพัฒนาการยังไงบ้างเขาอยากให้เราเข้าใจคาแรคเตอร์คนจีนก่อนนะคะมันมีสุภาษิตจีนคำหนึ่งค่ะที่พูดไว้ว่าชื่อขู่จื้อเฉียนเสียงเล่อจื้อโฮนะคะความหมายของมันก็คือว่าคนจีนส่วนใหญ่ยอมที่จะลำบากในช่วงเวลาที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เพื่อที่จะไปมีความสุขนะคะในช่วงเวลาอนาคตนอกเหนือไปจากนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยนะคะเป็นคนที่มองภาพระยะยาวค่ะเล่นเกมยาวมีสุภาษิตจีนอีกคำหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าจุนสื่อเป้าโฉชื่อเหนียนผู้หวานเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินค่ะว่าสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะจะแก้แค้น10 ปีไม่สายค่ะซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนมองภาพระยะยาวมาก
และนี่แหละค่ะก็คือ mindset ของคนจีนนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยพร้อมนะคะที่จะกลับมาได้เสมอค่ะเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาสเมื่อเข้าใจคาแรคเตอร์ของคนจีนแล้วสิ่งต่อไปที่อยากพาไปสำรวจกันก็คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีนซึ่งในการเดินทางครั้งนี้เราได้มีโอกาสคุยกับ Aberdeen China บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ลงทุนทั่วโลกกว่า 200 ปี รวมถึงเข้ามาศึกษาพฤติกรรมผู้คนและเศรษฐกิจของจีนและฮ่องกงมานานกว่า 20 ปีแล้ว I would say apparently, if you think about the similar time last year, at the beginning of 2023, at that time, the trading expectation was US recession and China recovery. Well, we have to admit that China experienced some challenges post-COVID. In particular, for the service sector, we did experience quite a lot of challenges, and people's confidence on spending money in consumption sector were very much impacted. We have to admit that real estate still plays a critical role in China's economy. For such sector, it almost accounts for 1/4 of China's GDP and maybe around 30% of China's fiscal income. And even for people's family balance sheet, around 60 to 70% are in real estate sector. So for the past 1 or 2 years, the real estate sector did perform not that well, and for the whole value chain on that related area made relatively slow progress. At the same time, we do see government has spent a lot of time and efforts and pushed stimulative measures, try to boost the economy and the confidence. I think it makes unchanged that according to President Xi, that residential household is for living, not for speculation. It will not change. It remains the same. With the recovery of the real estate market, people's confidence on the healthy level of their household balance sheet will gradually recover, and people's confidence to spend money in other areas will come back. So if you look at the future of the China market, we do hold our confidence in a couple of sectors, including consumption, digital, healthcare, wealth management, and the green area. So these a couple of sectors, do signals the future innovative areas and developing directions for future growth. หลังจากที่คุยคุณเบ็ตตี้ไปแล้วนะคะเราก็มาคุยกับฟันด์แมเนเจอร์สาวสวยของทาง Aberdeen China อีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณสเตลล่านั่นเองค่ะโชคดีมากนะคะวันนี้เจอคุณสเตลล่าเนี่ยได้มีโอกาสทานมื้อเที่ยงกับเขานะคะคุณสเตลล่าก็เลยพาไปที่ซินเทียนตี้นะคะซินเทียนตี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นโซนพื้นที่ที่ผสมผสานความเป็นตะวันออกของจีนแล้วก็ความเป็นตะวันตกของบริษัทต่างๆที่มาตั้งออฟฟิศอยู่ในบริเวณนี้ได้อย่างลงตัวเลยนะคะจะสังเกตว่าที่เราไปเนี่ยเราก็จะเห็นคนพลุกพล่านเลยทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนทำงานอยู่ในบริเวณนั้นลงมาทานอาหารเที่ยงกันนะคะทีนี้ก็ได้คุยกับสเตลล่าทั้งเรื่องของบรรยากาศการบริโภคตอนนี้ของคนจีนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างความท้าทายที่เราได้ยินกันทั้งเรื่องของวิกฤตอสังหาอัตราการว่างงานคนรุ่นใหม่ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้มันไปถึงไหนยังไงกันแล้วและในมุมมองของคนที่เลือกลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยเขามองความท้าทายเหล่านี้ยังไงกันบ้างSo have you seen any significant change in the consumption pattern of the Chinese people? Yeah, it has been. When talking about consumption, there is some concern about there's been like consumption downgrades after the openings, or people are spending quite cautiously. But I would say that after the pandemic, people, especially young people, they are spending more
wisely, more smart, that become more smart consumers. For example, like people now spend more money on travel services or dining experience exactly. But I think it has to be a phenomenon not only in mainland China, but across the world that the people now after it's okay say that like a pent-up demand that after 3 or 4 years of tough times, after 3 or 4 years travel restriction, that people want to spend more time traveling. So if you look at like the holiday data points that you can, I think the overall tourism revenues is more than 100% higher than that it's more than 100. It's about 120% of that in 2019's level. So I think it's the first very interesting thing. So this is the biggest change. And secondly, I think there's another change which is happening in mainland China is that because after the pandemic, some people might leave the first tier city, the big city, and come back home. So if you look at the retail sales data, some of the low tier cities actually doing much better than that in the higher tier cities, and that's the phenomenon we have experienced year to date. อย่างที่หลายคนรับรู้กันนะคะว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจจีนหลังเกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยได้ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้จากข้อมูลการเติบโต GDP ของเมืองหลักซึ่งก็คือปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวเซินเจิ้นที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีนึงเนี่ยไม่มากนักบางเมืองถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอีกด้วยค่ะในขณะที่บรรดาเมืองรองทั้งหลายกลับมี GDP ที่เติบโตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนอกจากนี้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรนั้นยังสะท้อนให้เห็นนะคะว่าเมืองหลักนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปน้อยมากในขณะที่เมืองรองมีการเพิ่มขึ้นของประชากรที่มหาศาลเลยทีเดียวซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วผู้คนไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่เขาแค่ย้ายจากเมืองหลักไปที่เมืองรองและสิ่งนี้เองก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองรองนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและในหลายๆเมืองรองเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็น New First Tier City ด้วยสาเหตุสำคัญที่ทำให้เป็นแบบนี้อย่างแรกเลยก็คือราคาที่อยู่อาศัยต่อรายได้ของประชากรในเมืองนั้นค่ะอย่างเมืองหลักๆราคาที่อยู่อาศัยนั้นจะสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของผู้คนที่อยู่ในเมืองนั้นราวๆ 30-40 เท่าตัวนะคะในขณะที่เมืองรองเนี่ยราคาที่อยู่อาศัยจะมีความใกล้เคียงกับรายได้มากกว่านอกจากนี้ส่วนของเมืองรองเองยังมีการสร้างแรงจูงใจหลายๆอย่างตลอดจนทัศนคติของคนจีนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปก็มีผลนะคะในอดีตเนี่ยหนุ่มสาวชาวจีนที่สำเร็จการศึกษาใหม่ๆล้วนใฝ่ฝันอยากจะมาทำงานในเมืองหลักค่ะเพราะมีทั้งโอกาสแล้วก็ค่าตอบแทนที่สูงกว่าแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานที่หนักหน่วงถึงขั้นมีวัฒนธรรมการทำงานที่เรียกว่าจิ๋วจิ๋วลิ่วหรือ996นั่นก็คือการทำงานตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มเป็นเวลา6 วันต่อสัปดาห์แต่ในยุคที่เศรษฐกิจจีนไม่รุ่งเรืองเหมือนแต่ก่อนคนรุ่นใหม่ก็กำลังเจอกับความท้าทายหลายอย่างโดยเฉพาะอัตราการว่างงานของคนรุ่นใหม่นะคะที่จีนตอนนี้ติดอันดับท็อป 5 ของโลกทำให้คนหนุ่มสาวหันมาให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตและเลือกที่จะทำงานในเมืองรองซึ่งมี work life balance ที่ดีกว่าแทนแล้วสถานการณ์ตอนนี้ล่ะเป็นยังไงกันบ้าง I think it's getting better. If you ask me, compared to 6 months ago, like for example, by the end of last year, at that time we're still quite concerned. The major concern for us is like, what's the policy direction? More than 1 year ago, it's like whether they will be reopening or not. So at that time, like 6 months ago or 18 months ago, it's more like concerns regarding direction of travel. But I think nowadays, that today, if you ask me, the concern is not about the policy direction because the policy direction is quite clear right now. It's about implementations, timings, and the deliveries. So I would say that back to your questions that the employment, I think as long as the economy stabilizes or start to recover, that kind of issue should be fixed quite soon. Yeah. หลังจากทานมื้อเที่ยงกันอิ่มแล้วนะคะคุณสเตลล่าก็ชวนเราไปดูอีกหนึ่งย่านสำคัญที่เป็นเหมือนศูนย์กลางทางการเงินของเซี่ยงไฮ้ค่ะโดยตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกก็ตั้งอยู่ที่บริเวณนี้ด้วยนะคะ So what kind of this area is pretty like the vibe is called the financial district of Shanghai, right? Yeah, it's Wujiazhui. Across the Huangpu River, Wujiazhui is the financial district of Shanghai. Wow.
we talk about the China economy right now, we have seen that they just released the GDP figure. Right? Yeah. But then everyone knows that we cannot rely on only the GDP figures. Yeah. As you are the fund managers, when you would love to measure the sentiment of the China economy, what kind of the numbers that you have to keep an eye on the most? Yes, to gauge the consumptions or consumer sentiments, I also look at the monthly data points like CPIs, like consumer confidence indexes, and the retail sales. It's actually quite useful to gauge the real health of the China economies. And for the investments or the production side, that also look at like monthly credit data and FAI, export number, etc. There's lots of useful data, high-frequency data that we can help us to help a fund manager to get a better understanding of the China economy. And in addition to this kind of official data, we also have like a weekly data like energy consumptions, subways, traffic, ridership on weekly basis. So these are very quite helpful for a fund manager to look at the economy. I see. What kind of the development of those figures recently? Can we interpret some improvement in the consumption confidence of the Chinese people yet? Yes, I think year to date we have seen some signs of recoveries, not only from the consumer confidence but some retail sales. But frankly speaking, that the rebound or recovery is still not as strong as somebody might have expected. But at least we have seen some green shoot from that data. And the one encouraging thing to look at is the export numbers, despite of the noises on the trade tensions. I think year to date, the export numbers on volume terms is still up 10%. So I think it's still quite encouraged. It is in line with your estimate or your forecast since the beginning of this year? I think at the beginning of this year, actually, I think most investors or most market participants, they are a little bit too bearish. But after the first 3 months activity data announcement, it's still recovering, and I think things might have become better. หลังจากที่คุณสเตลล่านะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนหุ้นเอเชียของ Aberdeen China ได้เปิดเผยกับเรานะคะว่าเธอเริ่มเห็นเศรษฐกิจจีนนั้นส่งสัญญาณบวกมาบ้างแล้วค่ะด้านคุณเบ็ตตี้ที่เป็น Head of Aberdeen China โดยตรงก็ได้เปิดเผยข้อมูลบางอย่างกับเราที่ชี้ให้เห็นถึงทิศทางที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจจีนเช่นกัน So overall, I think in past few years, maybe for consecutive 12 months, the balance sheet of residential deposit at bank kept going up. The balance amount is around $20 trillion. So you can see that it's not people don't have money. They still have quite a lot of money, but they choose to stay their money in a safer and more conservative way to manage their assets. So in April, we did see the trend to pivot to the other direction. The balance of the deposit money start to decrease. So it really shows that people still have the confidence to spend money in where areas they can see the future growth. But in the past, it's more a question about confidence. It's not really about the fundamental issues or questions. ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือ mindset ของการบริโภคของคนจีนค่ะต้องเล่าย้อนแบบนี้ว่าแต่ก่อนเนี่ยคนจีนเนี่ยจะมีวัฒนธรรมโหย่เมี่ยนจื่อเนาะโหย่เมี่ยนจื่อก็คือว่าทำอะไรต้องรักษาหน้าไว้ก่อนนะคะหมายความว่าเขาเนี่ยจะยอมสเปนยอมซื้อของแพงแบรนด์เนมทั้งหลายอะไรก็ตามที่แบบบ่งบอกสถานะทางสังคมบ่งบอกความสำเร็จของตัวตนของตัวเองให้กับโลกรู้ได้เนี่ยเขาจะยอมจ่ายแต่พอเศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตแบบชะลอตัวลงเนี่ยก็เลยทำให้กลุ่มประชากรคนจีนที่ก่อนหน้านี้มีความมั่นใจมากๆว่าเอาเถอะฉันใช้ได้เดี๋ยวฉันหาเงินใหม่มาเติมได้ตลอดเพราะเศรษฐกิจฉันกำลังรุ่งเรืองภาพนี้มันเปลี่ยนไปนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเงินในกระเป๋าเขาน้อยลง
คนจีนเนี่ยมีอัตราการเก็บออมค่อนข้างสูงค่ะและยิ่งในบริบทปัจจุบันที่เขาเห็นว่ามันมีความท้าทายมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เขายิ่งขยบมาเก็บออมมากขึ้นนะคะใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลมากขึ้นค่ะแต่ก่อนเนี่ยจากที่เคยคิดว่าไม่เป็นไรฉันขอแบรนด์เนมไว้ก่อนซื้อของแพงไว้ก่อนคนจะได้เห็นว่าฉันรวยฉันเก่งอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็เริ่มมาคิดใหม่แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วของมูลค่าสูงอ่ะเขายังซื้อได้นะยังมีเงินที่จะซื้อแต่ของที่ซื้อเนี่ยมูลค่าต้องสมกับราคาที่จ่ายด้วยนะคะในขณะที่ถ้าอะไรที่มันแพงแบบไร้สาระเกินไปอ่ะมีแค่ราคาแต่ว่ามูลค่าจริงไม่มีเนี่ยเขาก็จะไม่ซื้อนะคะหรือว่าเลือกไปซื้อของที่เรียกว่า value for money อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ตอนนี้นะคะของการบริโภคภายในประเทศจีนจะใช้คำว่า value for money เยอะมากเลยนะคะอย่างที่สเตล่าเนี่ยเขาพูดภาษาจีนไว้คำหนึ่งที่น่าว่าเห็นภาพชัดมากเลย Young people are like less smart. They are more smart in terms of spending. Yeah, they want to spend their money wisely. It's very interesting. 可以买贵的，但不可以买贵。Which means that you can buy some like luxury items because you are willing to spend money, but you care about like your value for money, so you don't want to pay excessive money for something that with like poor quality. เขาบอกคนจีนตอนนี้เคยหมายกุ้ยแต่ตั้งชื่อผู้เคยหมายกุ้ยนะคะคือคำว่ากุ้ยในภาษาจีนมันได้ทั้งสองความหมายเลยกุ้ยแรกเนี่ยนะคะก็คือของที่มี value สูงนะคะมูลค่าสูงกุ้ยหนึ่งแปลว่าแพงคือ costly อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วยังสามารถซื้อของที่มีมูลค่าสูงที่มูลค่าสมราคาได้แต่ไม่สามารถซื้อของแพงแบบไร้สาระได้อีกต่อไปอะไรเงี้ยนี่คือ mindset ของคนจีนที่เปลี่ยนไปซึ่งมันก็ส่งผลนะคะมายังภาคธุรกิจที่ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับ mindset ของคนจีนในเรื่องของการจับจ่ายที่เปลี่ยนตามไปด้วยในช่วงที่ผ่านมานะคะสินค้าแบรนด์หรูเนี่ยต้องเจอความท้าทายอย่างหนักเมื่อคนจีนเองก็รัดเข็มขัดกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่าง LVMH เจ้าของแบรนด์อย่าง Louis Vuitton หรือว่า Dior และอื่นๆอีกมากมายที่แม้ยอดขายในไตรมาสแรกนั้นจะเพิ่มขึ้น 3% แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนเพราะปีก่อนหน้าเนี่ย LVMH เคยทำการเติบโตได้มากถึง 17% และที่ถือว่าได้รับผลกระทบหนักสุดเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นกุชชี่นะคะที่ตอนนี้กำลังสูญเสียความนิยมในหมู่ผู้บริโภคชาวจีนยอดขายไตรมาสแรกของเครือกุชชี่นั้นลดลงถึง 18%เกิดอะไรขึ้นกับภาคธุรกิจและบริการในจีนอีกหนึ่งท่านที่เราจะไปพูดคุยกันก็คือพี่เกษรินทร์อริยพงศ์รองเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนซึ่งเป็นองค์กรกลางในการเชื่อมต่อผู้ประกอบการไทยและตลาดจีนเข้าด้วยกันสวยมากเลยพี่เกศ โอ้ยนี่คือแม่น้ำสู่โจวในสมัยโบราณเนี่ยตรงนี้ที่เขาบอกว่าปิดปากแม่น้ำสงครามฝิ่นอะไรประมาณนั้นอยู่ตรงนู้นแล้วทีนี้ตึกแถวเนี้ยสมัยก่อนฟากเนี้ยเป็นเขตเช่าต่างชาติเนาะเพราะฉะนั้นคนจีนที่ทำงานในเขตเช่าต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่แถบนี้มันก็จะมีบิลดิ้งอะไรดูยุโรปใช่อย่างตึกข้างหลังเนี่ยสวยเนาะสวยมากพอรีโนเวทเสร็จยิ่งสวยเลยตอนนี้เขามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไปรษณีย์ของจีนChina Post Museum ใช่ลดซึ่งพี่เกศได้คลุกคลีอยู่กับผู้ประกอบการทั้งผู้ประกอบการทั้งไทยแล้วก็จีนด้วยเพราะว่าหอการค้าไทยในจีนก็จะมีการสร้างคอนเนคชันช่วยผู้ประกอบการไทยในการมีช่องทางใหม่ๆใช่ไหมคะพี่เกศส่วนใหญ่แล้วเนาะเราจะรับสารรับข่าวจากฝั่งตะวันตกว่าโอ้ยจีนเจอความท้าทายเยอะหลังวิกฤตโควิดความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจยังไม่กลับมาคนไม่กล้าใช้จ่ายเศรษฐกิจมันยังไม่ดีเหมือนเดิมเลยอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลยช่วงโควิดล็อกดาวน์บอกได้คำหนึ่งว่าคนสติแตกเยอะมากเนาะเพราะว่ามันไม่เคยล็อกแบบนี้แล้วยังไงพอหลังโควิดมาแล้วเศรษฐกิจมันเป็นยังไงบ้างเอาอย่างเดียวสำหรับคนที่อยู่ในนี้ช่วงโควิดปิดล็อกดาวน์นี่คนอกหักนะเอาอยู่ๆนึกว่าปกติเพราะว่าล็อกดาวน์ครั้งแรกของเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบแป๊บๆค่ะแล้วเซี่ยงไฮ้เก๋แป๊บเดียวเสร็จพอมารอบ2มันดูแบบไม่ปกติแล้วเหมือนคนที่แบบมีความเชื่อมั่นว่าเซี่ยงไฮ้เจ๋งอยู่ได้เราอยู่รอดในทุกวิกฤตหมายถึงว่าสามารถจะ manage even ทั้งโรคแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ๆมันมีอาการทำให้คนเสียความเชื่อมั่นแล้วกันมันเป็นแผลในเชิงความรู้สึกค่อนข้างเยอะแล้วฝรั่งต่างชาติที่อยู่ที่นี่เยอะก็ฟลิกออกไปตอนแรกๆเราก็พอเชื่อมั่นก็มีเพื่อนหลายคนที่อยู่ที่นี่แล้วสุดท้ายก็ถึงกับย้ายฐานออกไปสิ่งที่มันเป็นบวกเนี่ยคือรัฐจีนเนี่ยไม่เคยทิ้งเนาะ
เขาก็ยังคงแบบพยายามทำอะไรที่มันแบบส่งเสริมความมั่นใจคือลักษณะของจีนเนี่ยส่วนตัวนะชื่นชมว่าเขารับฟังมันมี channel ให้เราสะท้อนเสียงให้เขาฟังได้บอกกับเขาได้แป๊บๆเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนอย่างช่วงเนี้ยที่ตั้งแต่ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาAlipay WeChat เท่านั้นค่ะมาถึงแรกๆนักท่องเที่ยวบอกฉันจะใช้เงินยังไงแป๊บเดียวปุ๊บรับเครดิตการ์ด Alipay WeChat ผูกได้เครดิตการ์ดได้เอ้าเงินสดทำไมไม่รับอ้าวเขาก็กระชับรัดกุมทำให้กฎหมายเขาบอกเตือนกันบรรดาร้านค้าว่าต้องรับนะไม่งั้นมันผิดกฎหมายนะคือมันน่ารักอะมันปุ๊บมันเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่าอย่าคิดว่าเขาได้ยินว่าปัญหาคืออะไรแล้วเขา take action ในการที่ address ปัญหาพวกนั้นได้แบบค่อนข้างกระชับฉับไวมันก็ค่อยๆเกิดไปอันนั้นก็ถือว่าทำได้ดีนะในสเกลของประเทศแล้วถ้าสมมติเราพูดในมุมของแบบโอเคเขาก็คือมีปัญหาความเชื่อมั่นหายจากเรื่องของแบบทั้งปัจจัยภายนอกภายในอะเนาะแต่เขาก็พยายาม address ซึ่งปัญหาซึ่งเราก็เห็นมาตรการของภาครัฐหลายอย่าง sentiment ของแบบพวกนักลงทุนผู้ประกอบการในเนี้ยมันเป็นไงบ้างดีมันต้องดีขึ้นสิรัฐนี่เขาไม่ได้ช่วยแค่แบบปุ๊บปั๊บอย่างเดียวคุณดูการดึงดูดเอานักท่องเที่ยวเดินมาคราวนี้เห็นมันนักท่องเที่ยวตึมเลยเนาะใช่คือเขาก็คิดว่าการเอานักท่องเที่ยวกลับเข้ามามันช่วยทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมอะไรพวกนี้ที่ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะลำบากนิดนึงการมีนักท่องเที่ยวมันทำให้เมืองมันคึกคักฟื้นฟูอะไรเงี้ยมีการจับจ่ายใช้สอยแต่แน่นอนมันก็ไม่ใช่แบบเข้าแบรนด์หรูหิ้วกระเป๋าแพงแรงกระจายแต่เศรษฐกิจของจีนอ่ะมันมีความน่ารักน่าสนใจในเชิงที่ว่าถ้าอยู่จับใจเขาได้อยู่ทริกเกอร์อะไรได้อย่างนึงมันติดเป็นไฟรามทุ่งเลยปั๊บมาเลยอย่าง property อะไรพวกนี้ตอนนี้เราก็พูดถึงเขาน้อยหน่อยเรื่องหุ้นเรื่องอะไรก็ถ้าเห็นสัญญาณมาแล้วมันกระดกหัวแล้วเก็บว่าโอเคโหจริงๆตรงนี้ก็ไม่เบาเลยนะคะ stunning นะใช่ค่ะพี่เกดข้างหลังนี่คือ Financial District ของที่นี่ใช่ไหมคะนี่คือห้องรับแขกของเมืองจีนเนาะ20 ปีที่แล้วมั้งแถวนี้ก็ยังไม่ได้หน้าตาลุกเป็นอย่างนี้แต่ภายในไม่ถึง20 ปีแล้วเขาสร้างมาจนถึงขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนอ่ะมันไดนามิกแล้วก็โตไวมันก็ยังต้องเชื่อมั่นในความมั่นคงในเสถียรภาพแล้วก็ในศักยภาพของตลาดด้วยเพราะตัวตลาดเองตัวของเขาเองเขาเฉพาะ domestic ก็เยอะแล้วเนาะตอนนี้ก็มี challenge เรื่องของที่จะไปต่างประเทศในบางประเทศอันนั้นนี่ก็ต้องหวังว่าต้องมีความเชื่อมั่นว่าโลกจะมีเหตุและมีผลซึ่งจริงๆแล้วความพร้อมเท่าที่พี่เกดได้ทำงานกับผู้ประกอบการจีนนะธุรกิจจริงๆแล้วคือตอนนี้เราเริ่มเห็นอีกเทรนด์หนึ่งก็คือ go global เนาะแบรนด์จีนเนี่ยไประดับต่างประเทศค่อนข้างเยอะบ้านเราก็รับมาหลายแบรนด์แล้ว BYD มี่เฉยปิงเชิร์กเยอะแยะเลยพี่เกดคิดว่าเขามีศักยภาพขนาดไหนสำหรับแบบธุรกิจจีนที่จะออกไปเป็นแบรนด์ระดับโลกอะค่ะจริงๆมี study ก้อนหนึ่งของที่ทางจีนเขาทำเขาบอกว่าทำไมนักธุรกิจจีนหรือ entrepreneur หรือบริษัทของจีนเวลาออกไปทำงานในต่างประเทศแล้วมีความท้าทายนักหนาเพราะว่าจีนมี ecosystem ของตัวเองในหลายๆมุมแล้วพอไอ้ ecosystem ของจีนมันก็เลยทำให้คนจีนที่อยู่ใน ecosystem แบบเนี้ยชินอาทิเช่นปกติถ้าเราอยู่ที่นี่เราต้องคุยกับหน่วยงานข้างบนแล้วก็เสร็จแล้วข้างบนเขา endorse เรามาแล้วก็ทำอะไรต่อมันก็ต่อเนื่องนะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าทางผู้ใหญ่เขาโอเคแล้วแต่พอเวลาเข้าไปต่างประเทศอ่ะมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นคือผู้ใหญ่โอเคแต่ว่า implementer หรือว่าหัวหน้าเผ่าทั้งหลายเขาไม่เห็นด้วยเจ้าการจะทำกิจกรรมหรือว่าการจะทำโครงการหรือธุรกรรมอะไรบางอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามนั้นซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนคนธุรกิจจีนน่ะเหมือนปลาที่อยู่ในน้ำที่เต็มอ่างมาโดยตลอดแล้วพอการสนับสนุนของรัฐก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำที่เต็มอ่างนั้นแล้วพอมันออกไปนอกประเทศอ่ะมันไม่ได้อยู่ในน้ำแบบนั้นอีกต่อไปมันต้องเปลี่ยนน้ำหรือมีจำนวนน้ำที่ลดลงก็ต้องฝึกหายใจกันใหม่ซึ่งเขาเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเก็บว่าก็ดีคนไทยก็เหมือนกันแหละจะมาเก็บว่าไม่ว่าเป็นใครอ่ะลองว่าไปทำงานในประเทศใหม่ host country ใหม่ก็ต้องให้ความเคารพรักประเทศที่เราจะไปปฏิบัติธุรกิจที่นั่นเนาะพอแบบมาดูบางโซนอ่ะพี่เกดคือทีน่าไปมาหลายที่ใช่ป่ะโซนที่มันแบบนอกเมืองหน่อยอ่ะมันดูเงียบไปเยอะเลยอ่ะแต่ถ้าพออยู่ในเมืองมันก็ยังพอโอเคไงโอเค tourist point ก็จะบุ่มขึ้นมานะใช่เวลาเราดู signal อ่ะอย่างเกดเวลาดูเศรษฐกิจเกดก็จะชอบดูว่า
มันมีแบรนด์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมมีแบรนด์อะไรใหม่ๆมาเปิดไหมก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยก็ไปดึงเอาพวกวัฒนธรรมเก่าปลุกจริงๆเป็นการปลุกกระแสความรักชาติและความเป็นจีนมากขึ้นจริงๆต้องบอกว่าเป็นอีกภาพที่ตอนทีน่าอยู่อะพี่เกดร้านกาแฟไม่ได้เยอะเท่านี้คือดูเหมือนอยู่ดีเทรนด์กาแฟข้อแรกปัจจุบันทั่วโลกเซี่ยงไฮ้มีร้านกาแฟเยอะที่สุดในโลกเป็น70,000หรือเท่าไหร่ร้านสตาร์บัคยอดไม่ตกได้ไงกาแฟจีนฮึมใช่ป่ะจริงแล้วตอนนี้อะไรที่มันเป็น mass production อะไรอย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าสตาร์บัคนี่มันแมสเนาะมันก็มีความที่แบบว่าฉันอยากได้เขาใช้คำว่าคราฟเนาะใช่คัสตอมไมซ์เทรนด์ของคราฟเนี่ยมาแรงมากอย่างร้านนี้ช่วงนี้กระเป๋าจีนก็ฮิตมากไปได้ไหมยังมีคนบอกเยอะมากเลยเดี๋ยวอาจจะเร็วๆนี้เจอกันที่ประเทศไทยภาษาอังกฤษเขาใช้ออกเสียงแบบไหนคะทรงมนหรืออะไรนะภาษาไทยคือทรงมนหนูตั้งให้เหรอเขาชื่อทรงมองมาทรงมองดูสึกแบบแบรนด์จีนทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆไหมพี่ว่าเอางี้ตอนที่เธอมาเรียนน่ะเธอคิดว่ามีดีไซเนอร์จีนที่ไปเรียนจบจากต่างประเทศมากี่คนแล้วตอนยุคเราตอนนั้นน่ะมันก็ยังรู้สึกว่าของก๊อปของอะไรมันเยอะเนาะใช่แล้วก็บอกว่าอุ้ยจีนก๊อปเขาก๊อปทุกวันเขาเย็บทุกวันนะเขาก็เรียนรู้แล้วจริงๆอาจจะเย็บมากกว่าของจริงนะจริงแล้วเขาก็เรียนโรงงานเขามีสกิลโรงงานเขามีสกิลส่วนในฝั่งของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะพี่เกดก็บอกไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เขาเห็นไม่ได้หมายความว่าแบรนด์ไฮเอ็นด์ทั้งหลายจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะแต่แค่ว่าแบรนด์ไฮเอ็นด์เหล่านี้ต้องพิสูจให้ได้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เขาขายเนี่ยมันมีคุณค่าจริงๆเพราะว่าคนที่ยังมีเงินในกระเป๋าอยู่เนี่ยก็พร้อมที่จะหยิบออกมาจับจ่ายถ้ามันมีเหตุมีผลพอแล้วก็มันคู่ควรเงินในกระเป๋าเขาพอนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นทั้งแบรนด์ต่างชาติใหม่ๆนะคะที่มีความคราฟต์มีทาร์เก็ตเฉพาะนะคะแล้วก็มีการสร้าง value proposition ขึ้นมาอย่างชัดเจนหรือ even แบรนด์จีนใหม่ๆนะคะที่สร้างตัวตนขึ้นมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็สามารถสร้างตลาดได้สามารถให้ผู้บริโภคเห็นภาพได้ว่าเขามี value ตรงไหนในสินค้าที่เขากำลังนำเสนออยู่เนี่ยส่วนแบรนด์ตรงกลางทั้งหลายเนี่ยที่แต่ก่อนเน้นขายแต่ราคาแพงแต่ไม่มี value จริงไอ้พวกนี้ต่างหากที่อยู่ไม่ได้นะคะส่วนแบรนด์ไหนที่เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เลือกที่จะปรับกลยุทธ์นะคะทางธุรกิจให้ลงมาสอดคล้องกันก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปค่ะกับตลาดจีนในเวลานี้แล้วในระยะยาวพี่เกดมองว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมช่างไฮ้คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าคนก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะพอมันผ่านกระบวนการอกหักแล้วก็ซ่อมใจเขาก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่สมัยก่อนพอเขาลงทุนทำร้านอาหารเขาก็จะปับขยายอย่างเงี้ยตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเราเดินไปอย่างช้าๆแล้วคราฟหน่อยได้แต่เรามั่นคงWhat can you see on the China economy and what can you see as the big opportunity for the investor to invest in China stock market? Yeah, the biggest opportunities, I would say that first of all, if you look at the year-to-date data, the export is still doing quite well. And when we talk to some of the listed company, they already put going overseas over exports as one of their strategic priority this year. So I think going forward, we might, despite of the noises regarding the trade tensions, which we think might be ongoing for a few quarters, but I think exports or going abroad is going to be a very important or interesting investment thesis for Chinese companies. It's first thing, and the secondly is that it's on consumption side. I still believe that in the longer term, consumption upgrades and the consumption optimization still be the trend, considering the overall incomes in mainland China is still growing. So I think in the longer term, this still be a trend, but admittedly, this might not be favored by the investors in the near term because of economic uncertainty. But on the other hand, we still find some interesting investment idea, like some company could offer like service or
some company that could offer like value for money products that is doing quite well, or they have more exposure to a lower tier cities where the consumption of retail sales are still holding up relatively well compared to higher tier cities. So we still see some investment opportunity within consumers. I see. So it means that you're trying to find a China company who can become the global player one. Yeah. And also like you're trying to find the company that benefit for the consumption upgrade from like the second or third tier cities buyers, right? Which still a lot. We still a lot, because tier 1, tier 2 city together actually is less than 30% of the overall population in mainland China. So I think there's still lots of opportunity in elsewhere. But I think again, if we can see a stabilizing economy in second half of this year, maybe probably consumption upgrade trends again will be a very hot topic next year. Yes. จากการเดินทางในครั้งนี้มีหนึ่งบทสนทนาที่ทีน่าประทับใจมากค่ะมีคนจีนคนหนึ่งเล่าให้เราฟังนะคะว่าในประวัติศาสตร์ชาติจีนที่ผ่านมาจีนถูกหลายประเทศเอารัดเอาเปรียบในหลายครั้งแต่ทุกครั้งคนจีนก็อดทนผ่านความขมขื่นนั้นมาได้ด้วยการก้มหน้าก้มตาทำงานหนักถึงแม้จะมีความท้าทายเกิดขึ้นมากมายโดนศัตรูยั่วยุต่างๆนานาแต่คนจีนก็เลือกที่จะไม่ปะทะให้แตกหักกันไปข้างหนึ่งและระหว่างที่รู้ตัวว่ากำลังอ่อนแรงและมีบาดแผลจากการจู่โจมคนจีนก็จะเลือกปฏิบัติตัวตามสุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่าเท่ากวงอย่าพุ่ยที่แปลว่าเวลาสัตว์ใหญ่มีบาดแผลและกำลังอ่อนแรงเขาก็เลือกที่จะไม่อยู่ในที่แจ้งและจะหาวิธีทำตัวเองให้แข็งแรงก่อนจนเมื่อถึงวันที่พร้อมแล้วค่อยเดินออกไปซึ่งการเดินออกไปนั้นไม่ใช่เพื่อจะไปเอาคืนหรือทำร้ายใครแต่เพื่อไม่ให้มีใครกล้ามาทำร้ายเราการเดินทางในครั้งนี้แม้จะไม่มีใครบอกได้นะคะว่าฟ้าหลังฝนของเศรษฐกิจจีนจะกลับมาสดใสอีกครั้งเมื่อไหร่แต่ตราบใดที่โครงสร้างรากฐานภายในของจีนยังแข็งแกร่งเหมือนกับที่ทั้งคุณเบ็ตตี้คุณสเตลล่าและพี่เกดได้แชร์ตัวเลขที่น่าสนใจมากมายกับเราก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเส้นทางของจีนต่อจากนี้ยังมีหนทางให้ไปต่อได้อีกไกล และถ้าใครสนใจลงทุนในหุ้นจีนนะคะทาง Aberdeen เองก็มีกองทุนที่น่าสนใจมาแนะนำถึง3กองทุนด้วยกันค่ะกองทุนเปิด Aberdeen All China Sustainable Equity Fund หรือ ABCG โอกาสลงทุนยั่งยืนในหุ้นจีนชั้นนำทั่วโลกเน้นลงทุนหุ้นจีนขนาดใหญ่และกลางทุกตลาดทั้งที่จดทะเบียนในจีนและจดทะเบียนในต่างประเทศทั่วโลก 2. กองทุนเปิด Aberdeen China A-Share Sustainable Equity Fund หรือ ABCA ลงทุนแตกต่างอย่างยั่งยืนในหุ้นจีน A-Share ที่จดทะเบียนในจีนแผ่นดินใหญ่คือตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้และตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นและ 3. กองทุนเปิด Aberdeen China Next Generation Fund หรือ ABC Next อนาคตของการลงทุนในจีนยุคใหม่เน้นลงทุนหุ้นจีนขนาดกลางเล็กทุกตลาดทั้งที่จดทะเบียนในจีนและจดทะเบียนในต่างประเทศทั่วโลกพร้อมโอกาสเข้าถึงช่างไห่ Spa Market และ Beijing Stock Exchangeและแน่นอนว่าการเดินทางในจีนครั้งนี้ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะเอพิโซดหน้านะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ HiMax Retail Outlet เจ้าใหญ่ในเมืองจีนที่กำลังเติบโตสวนทิศทางเศรษฐกิจ中国的市场很大，机会永远是有的，就是我们需要有一个准确的一个定位，配合非常优秀的产品，还有非常好的 marketing。ถ้าเราได้ strategic partner แบบนี้ด้วยความที่เขาเป็น retailer ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ขายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่แค่ไปขายของแต่สิ่งที่เขาเห็นตรงกับเราคือการสร้างแบรนด์ Warix ในประเทศจีนทั้งประเทศจีนอ่ะเขาขายได้ราคาถูกสุดถูกกว่าบนออนไลน์ด้วยซ้ำไปกุชชี่ของจริงนะจ๊ะมาซื้อที่นี่ก็จะได้ราคา discount นะคะ 40% ภาพรวมจะเป็นอย่างไร HiMax จะว้าวขนาดไหนรอติดตามกันได้ค่ะ